ดาวเสาร์เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่น่าค้นหามากที่สุดและเนื่องด้วยดาวเสาร์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีวงแหวนที่กว้างใหญ่และล้อมรอบไปด้วยดาวอีกทั้งดาวเคราะห์ดวงนี้มีเรื่องราวที่น่าทึ่งรวมไปถึงความลับต่างๆมากมายและคลิปนี้เราจะพาไปชม5อันดับความลึกลับของดาวเสาร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. วงแหวนอันน่าทึ่งของดาวเสาร์วงแหวนของดาวเสาร์เป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามและน่าทึ่งที่สุดในระบบสุริยะรวมไปถึงวงแหวนเหล่านี้ทำมาจากอานุภาพของน้ำแข็งและหินเล็กๆที่สะท้อนแสงและทำให้มันดูแวววาวและโดดเด่นวงแหวนของดาวเสาร์บ่งบอกออกเป็นหลายชั้นอาทิเช่นวงแหวน A B C แต่ละวงจะมีระยะห่างและช่องว่างของขนาดที่เรียกกันว่า Cassini Division แม้ว่าวงแหวนของดาวเสาร์จะมีความกว้างถึง 282,000 กิโลเมตรแต่มีความบางเพียง 10 เมตรหรือประมาณ 1 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นทำให้มันกลายเป็นโครงสร้างที่บางและกว้างอย่างไม่น่าเชื่อในระบบสุริยะและวงแหวนของดาวเสาร์สามารถสะท้อนแสงอาทิตย์ได้อย่างดีมากและทำให้มันสว่างและเห็นได้ชัดเมื่อเราดูผ่านกล้องโทรทัศน์บนโลกนักดาราศาสตร์หลายคนจึงหลงไหลกับความงามเหล่านี้และความสว่างนี้วงแหวนของดาวเสาร์อาจเกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อนและมีทฤษฎีที่เชื่อว่าอานุภาพของวงแหวนกำลังสลายตัวไปและตกลงไปสู่พื้นดาวเสาร์นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าในอนาคตวงแหวนของดาวเสาร์อาจจะค่อยๆสลายหายไปอีกทั้งแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ทำให้อานุภาพในวงแหวนที่เคลื่อนที่อยู่รอบๆดาวและยังคงไม่กระจายตัวออกไปนอกวงโคจรวงแหวนจึงสามารถอยู่ได้อย่างน่าทึ่งและมีลักษณะที่เหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาและวงแหวนของดาวเสาร์ยังคงเป็นปริศนาและเป้าหมายในการวิจัยของนักดาราศาสตร์อีกทั้งการกำเนิดและโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์และวงแหวนของมัน 2. ดวงจันทร์บริวารที่ลึกลับของดาวเสาร์คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์มีมากกว่า 80 ดวงแต่ละดวงมีลักษณะเฉพาะอาทิเช่นเอนเซลาดัสที่มีแหล่งน้ำพุร้อนในใต้พื้นผิวน้ำแข็งเอนเซลาดัสเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กแต่มีความพิเศษตรงที่มีน้ำพุร้อนในใต้พื้นผิวน้ำแข็งที่พ่นน้ำและอานุภาพออกสู่อวกาศข้อมูลจากยานแคสซินีได้แสดงให้เห็นว่าอาจมีมหาสมุทรที่อยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งซึ่งเป็นแหล่งที่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ซ่อนอยู่อีกทั้งยังมีดาวไททันที่เป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์และความยิ่งใหญ่ของมันนี้เองจึงทำให้มันกลายเป็นรองอันดับ2ในระบบสุริยะรองจากดาวแกนิมีของดาวพฤหัสบดีที่มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นคล้ายกับโลกซึ่งประกอบไปด้วยก๊าซไนโตรเจนและยังมีของเหลวที่เป็นมีเทน อีเทนบนพื้นผิวนักวิทยาศาสตร์ยังคงสนใจดาวไททันเพราะมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างออกไปจากโลกเนื่องจากสภาพแวดล้อมของมันที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากจึงทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้กลายเป็นจุดสนใจเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นดาวเอนเซเลดัสหรือไททันทั้งสองดวงนี้เป็นที่น่าสนใจและเนื่องจากอาจมีสภาพที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิต 3. พายุหกเหลี่ยมบนดาวเสาร์บริเวณขั้วโลกเหนือของดาวเสาร์มีปรากฏการณ์พายุหกเหลี่ยมซึ่งมีขนาดลักษณะที่ใหญ่และนักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมมันถึงมีรูปทรงเป็นแบบนี้และว่ากันว่าพายุนี้
มีขนาดใหญ่กว่าโลกหลายเท่าและยังคงอยู่มานานหลายสิบปี อีกทั้งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและเหตุใดถึงมีรูปร่างที่มีลักษณะเป็นหกเหลี่ยมและยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาบางทฤษฎีได้เสนอว่าพายุนี้อาจเป็นการหมุนเวียนของก๊าซในชั้นบรรยากาศโดยเฉพาะที่เจาะจงและดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 29.5 ปี ดังนั้นฤดูกาลของดาวเสาร์แต่ละฤดูจะมีระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าโลก และการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ โดยเฉพาะที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ 4. โครงสร้างบรรยากาศที่ซับซ้อนของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีโครงสร้างบรรยากาศที่ซับซ้อนและแตกต่างไปจากบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ และองค์ประกอบของดาวเสาร์นั้นถูกประกอบไปด้วยไฮโดรเจนประมาณ 96% และก๊าซฮีเลียมประมาณ 3% ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลัก และนอกจากนี้ยังมีก๊าซอื่นๆ เช่น มีเทน แอมโมเนีย ไอน้ำ และฟอสฟิน ซึ่งเกิดจากกระบวนการทางเคมีในชั้นบรรยากาศ และก๊าซต่างๆนี้ทำให้บรรยากาศของดาวเสาร์มีลักษณะคล้ายกับดาวพฤหัสบดี แต่มีความเข้มข้นและฮีเลียมที่ต่ำกว่า อีกทั้งบรรยากาศของดาวเสาร์ถูกแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆตั้งแต่ชั้นบนสุดและมีอุณหภูมิที่ต่ำมากจนถึงชั้นล่างที่มีความดันและอุณหภูมิที่สูง โดยในแต่ละชั้นมีปฏิกิริยาเคมีและปรากฏการณ์ที่แตกต่างไปจากการสะท้อนแสงแดดเช่น การสร้างสีสันให้กับชั้นเมฆบรรยากาศของดาวเสาร์ อีกทั้งดาวเสาร์ยังมีลักษณะการหมุนเวียนของบรรยากาศที่ทำให้เกิดพายุขนาดใหญ่และลมพัดแรงที่สามารถมีความเร็วสูงถึง 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกินพื้นที่เป็นระยะเวลาและวงกว้างและในบางครั้งเกิดพายุมหึมาที่นานกว่าหลายปีและมักจะเกิดทุกๆ 30 ปี 5. ความผันผวนของสนามแม่เหล็ก ดาวเสาร์มีสนามแม่เหล็กที่ค่อนข้างพิเศษ โดยมีความแตกต่างจากสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ และนักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่แน่ใจว่าทำไมสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ถึงมีลักษณะที่เป็นแบบเฉพาะ หรือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนของดาวเสาร์ที่มีความเร็วสูงหรือไม่ และอาจจะมีทฤษฎีบางสิ่งที่ว่ากันว่าดาวเสาร์มีดวงจันทร์มากกว่า 80 ดวง และแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ทำให้ดวงจันทร์เหล่านี้ยังคงสามารถอยู่ในวงโคจรที่มั่นคงรอบๆดาวเสาร์ และดวงจันทร์บางดวงได้โคจรอยู่ในแนวเดียวกันกับวงแหวนของดาวเสาร์ ในขณะที่ดวงจันทร์บางดวงของดาวเสาร์ได้โคจรที่อยู่ห่างออกไปจากการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์เหล่านี้เป็นผลมาจากการได้รับแรงโน้มถ่วงจากดาวเสาร์และยังคงมีอิทธิพลต่อวงแหวนที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย และนักดาราศาสตร์ได้พบว่าดาวเสาร์และดวงจันทร์บางดวงสร้างการสั่นสะเทือนของแรงโน้มถ่วงที่มีผลกระทบต่อวงแหวนโดยการสร้างคลื่นในอานุภาคของวงแหวนเช่นคลื่นหนาที่เป็นลักษณะเป็นคลื่นกระจายตามระยะแนวของวงแหวนการสั่นสะเทือนนี้จะช่วยให้วงแหวนมีรูปแบบที่คงที่และยังเป็นกลไกที่น่าสนใจที่เกิดปฏิสัมพันธ์กันระหว่างแรงโน้มถ่วงและดาวเสาร์และดวงจันทร์บางดวง